วัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับสัญญาหมอคอมนะครับร้านคอคอมเซ็นเตอร์ร้านซ่อมคอมแบบบ้านๆอีกเช่นเคยนะครับเนื่องจากว่ามีเพื่อนๆ FC นะครับถามมาเยอะนะครับเกี่ยวกับตัวต้านทานปรับค่าได้นะครับบอกว่ามันแตกต่างกันยังไงครับระหว่างใช้2ขานะครับกับ3ขาเนื่องจากว่าตัวต้านทานนะครับปรับค่าได้เนี่ยนะครับการออกแบบเขาเนี่ยนะครับเบื้องต้นเลยเนี่ยเราจะต้องรู้ก่อนว่าทำไมเขาถึงออกแบบมามี3ขาทุกชนิดเลยนะครับเห็นไหมตัวนี้ก็มี3ขานะครับ1 2 3เห็นไหมครับนะครับตรงนี้ก็มี3นะครับตัวต้านทานปรับค่าได้แบบ6ขาก็เหมือนกันนะครับก็จะมีอยู่3ขานะครับแต่ว่าจะมีอยู่1คู่นะครับคู่นี้กับคู่นี้นะครับจะไม่เชื่อมกันนะครับเราสามารถใช้ฝั่งไหนก็ได้นะครับจะใช้3ขาคู่นี้นะครับหรือจะใช้3ขาคู่นี้ก็ได้นะครับทำไมเขาถึงออกแบบมาให้มี6ขานะครับก็เนื่องจากว่านะครับก็เผื่อเรานั่นแหละนะครับต้องการปรับครั้งเดียวเนี่ยนะครับต้องการไปใช้หลายวงจรนะครับเขาก็เลยออกแบบมาให้มี1คู่เลยนะครับ1คู่เลย3ขา1คู่นะครับก็รวมเป็น6ขานะครับก็เคยมีเพื่อนๆ FC ถามมาว่า6ขาใช้ยังไงนะครับ6ขานะครับใช้ข้างใดข้างหนึ่งก็ได้ถ้าเรา3ขาแบบนี้ชำรุดนะครับเราไปหาซื้อนะไม่มีแบบ3ขาแบบนี้นะครับมีแต่6ขาเราก็ตัดออกข้างใดข้างหนึ่งก็ได้หรือพับขาก็ได้พับไปข้างหลังถ้าเกิดว่าเราต้องการอยากใช้งานแบบ3ขานะครับเราก็ใช้แถวหน้านะครับหรือแถวหลังก็ได้นะครับแถวหน้ากับแถวหลังเนี่ยจะไม่มีส่วนใดส่วนหนึ่งสัมพันธ์กันเลยนะครับไม่มีส่วนใดส่วนหนึ่งสัมพันธ์นะครับเขาจะนิยมใช้3ขาคู่หน้าหรือ3ขาคู่หลังมันมีเหตุผลอยู่นะครับว่าทำไมผู้ผลิตเนี่ยนะครับถึงออกแบบมาให้มี3ขาทำไมไม่ให้มีแค่2หรือมีแค่1นะครับเขาออกแบบมามี3ขาเนี่ยเพื่ออะไรนั่นก็เพราะว่าเขาต้องการให้เราเนี่ยนำไปใช้แบบยืดหยุ่นแบบไหนก็ได้ที่เราต้องการจะใช้แบบแบ่งแรงดันก็ได้นะครับตัวเนี้ยนะครับคือขา1ขา2ขา3นะครับจำไว้เสมอถ้าเราจะใช้3ขาแบบแบ่งแรงดันขา1จะต้องเป็นกราวเสมอนะครับขา1เป็นกราวเวลาเราเลื่อนไปทางขวานะครับโวลเตจจะเพิ่มขึ้นแบบนี้เราเรียกว่าใช้ในลักษณะแบ่งแรงดันนะครับเพื่อนๆถามว่าใช้2ขาได้ไหมใช้2ขาก็ได้แต่ว่ามันก็จะเหมือนกับตัวต้านทานที่ปรับค่าได้แบบไม่มีการแบ่งแรงดันนะครับกระแสจะเปลี่ยนนะครับแต่แรงดันไม่เปลี่ยนนะครับถ้าเราต้องการแรงดันตัวนั้นเป็นแรงดัน reference นะครับอย่างเช่นถ้าเรานำไปเขียนโปรแกรม Arduino นะครับโดยการปรับตัวต้านทานเนี่ยเพื่อมีการนำแรงดันนะครับไปอ้างอิงเป็นรหัสอนาล็อกนะครับมันจะสามารถทำได้นะครับถ้าใช้3ขาแต่ถ้าใช้2ขาเนี่ยแรงดันจะไม่เปลี่ยนนะครับจะเปลี่ยนเฉพาะกระแสนะครับมันก็จะไม่มีผลอะไรพูดง่ายๆคือเราจะหมุนไปทางไหนมันก็ได้12โวลต์ถ้าเราอินพุตมา12เนี่ยนะครับก็จะออก12โวลต์อยู่ตลอดเวลาแต่กระแสแปรผันเผลอๆนะครับถ้าเราอินพุตมา12นะครับโดยที่เราไม่มีตัวต้านทานผู้อัพผู้ดาวไว้ข้างหน้านะครับตัวต้านทานคู่นี้นะครับถ้าเราเลื่อนไปสุดเลยเนี่ยตัวต้านทานก็จะไหม้ได้นะครับแรงดันเนี่ยก็จะเข้ามาเยอะกระแสเข้ามาเยอะนะครับเพราะว่าเวลาเราเลื่อนสุดเนี่ยคู่2กับคู่3เนี่ยจะมีค่า0โอห์มนะครับเวลาเราเลื่อนสุดนะคู่2กับคู่3จะมีค่า0โอห์มพอ0โอห์มเนี่ยนะครับถ้าปลายทางขา2เนี่ยนะครับไม่ได้กินกระแสสูงกินสักประมาณสัก100มิลลิแอมป์นะครับเขาก็จะไม่ขาดไม่ไหม้แต่ถ้าเผลอๆเราเป็นโหลดหลอดไส้หรือโหลดที่เป็นความต้านทานต่ำนะครับกินกระแสตรงนี้เข้ามาแบบ500มิลลิแอมป์เลย500มิลลิแอมป์เนี่ยนะครับตัวต้านทานปรับค่าได้เนี่ยถ้าเราเลื่อนสุดนะตัวต้านทานปรับค่าได้จะเสียเลยไหม้ทันทีนะครับนี่ก็คือเหตุผลว่าทำไมผู้ผลิตออกแบบมา3ขานะครับเนื่องจากว่าเขาต้องการให้เราเนี่ยนำไปใช้แบบยืดหยุ่นแบบนี้ก็เป็นตัวต้านทานปรับค่าได้ชนิดหนึ่งนะครับขา1นะครับเนี่ย1 2 3เนี่ยเหมือนกันเลย1 2 3ขา1เป็นกราวเนี่ยจะเป็นการแบ่งแรงดันเวลาถ้าเรานำไปใช้นะครับเนี่ยตัวต้านทานมีหลายแบบมากนะครับมีหลายแบบแล้วก็ยืดหยุ่นนะครับก็เดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาทบทวนเรื่องตัวต้านทานปรับค่าได้กันนิดนึงนะครับในลักษณะการใช้งานแบบ2ขานะว่าเวลาถ้าเราจะนำไปใช้เนี่ยเราจะใช้งานแบบไหนนะครับแบบ3ขาเนี่ยเราก็ได้เรียนรู้กันไปแล้วนะครับเมื่อ1ปีที่แล้วนะครับ1ปีที่แล้วเราเรียนรู้ไปแล้วนะแบบใช้งาน3ขาเป็น voltage divider แบบแปรผันนะครับมาปีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาใช้งานแบบ2ขานะครับปรับเฉพาะกระแสเราจะนำไปใช้งานด้านไหนได้บ้างนะ
เดี๋ยวเราไปทบทวนเป็นบล็อกไดอะแกรมกันเลยนะครับเดี๋ยวเรามายกตัวอย่างเป็นบล็อกไดอะแกรมนะครับเรายกตัวอย่างวันนี้นะครับเดี๋ยวเราใช้ B50K นะตัวนี้ก็คือขา1นะครับ1นะครับตัวนี้คือขา2นะครับตัวนี้คือขา3นะครับในขั้นแรกเนี่ยเราจะต้องเข้าใจบริบทตัวของเขาก่อนนะครับตัวต้านทานเนี่ยนะครับตัวต้านทานปรับค่าได้เนี่ยเราจะต้องเข้าใจบริบทของขาแต่ละขาก่อนการที่เราจะเอาขาไหนไปแตะกราวหรือขาไหนไปใช้กันยังไงเนี่ยมันก็แล้วแต่วงจรที่เราออกแบบนึกภาพตามนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างภายในก่อนว่าขาแต่ละขาเขามียังไงนะครับสมมุติว่าตัวนี้เป็น B50K นะB50K นะครับ B50K เนี่ยหมายความว่านะครับค่าความต้านทานโดยรวมเนี่ยทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าเราจะปรับค่าไปทางไหนก็ช่างขาที่1เนี่ยกับขาที่3เนี่ยรวมกันเนี่ยยังไงก็ได้ 50K ถึงเราจะปรับไปยังไงก็ช่างผลรวมจะไม่เคยเปลี่ยนแปลงนะครับเดี๋ยวผมปรับให้ดูนะผมปรับให้ดูนะครับขา1กับขา3นะครับตัวนี้ก็คือถือว่าเป็น R total หรือ RT นะครับเนี่ยปรับไปยังไงก็ช่างความต้านทานจะไม่เปลี่ยนเห็นไหมเนี่ยผมปรับแล้วดูมิเตอร์นะเห็นไหมได้ 50K หรือ 49.6 นะครับเนี่ยไม่ว่าผมจะหมุนไปทางไหนเห็นไหมมิเตอร์ไม่เปลี่ยนเลยนะครับนี่เราเรียกว่า R total R total หรือ R รวมทั้งหมดระหว่างขา1กับขา3เนี่ยรวมกันทั้งหมดเนี่ยนะครับจะได้ 50K แบบไม่เปลี่ยนต่อให้เราปรับไปทางไหนก็ช่างสมมุติว่าถ้าเกิดว่าเราใช้ขา1กับขา3เนี่ยในวงจรนะครับไม่ว่าเราจะหมุนไปทางไหนค่าความต้านทานจะไม่เปลี่ยนแบบนี้มันก็ไม่ได้มีผลอะไรถูกไหมครับเพราะฉะนั้นการใช้งานขา1กับขา3เนี่ยจะไม่เป็นที่พบเห็นในวงจรไฟฟ้าทั่วๆไปนะครับยกเว้นวงจรที่การทดลองอะไรแบบนี้อาจจะเคยเห็นแต่วงจรใช้งานจริงๆเนี่ยการใช้งานขา1กับขา3โดยที่ไม่ใช้งานขา2จะไม่พบเห็นนะครับเพราะว่าอะไรค่าความต้านทานรวมระหว่างขา1กับขา3เนี่ยนะครับเป็น R total นะครับมันก็คือ 50K นั่นเองนะครับแบบนี้นะไม่เปลี่ยนนะโอเคอันนี้จบไปนะจากที่เราทดลองเมื่อกี้นะครับเราทดลองความต้านทานระหว่างขา1กับขา3เนี่ยเราปรับไปทางไหนมันก็ไม่เปลี่ยนเลยอยู่ที่ 50K ถูกไหมแสดงว่าขา1กับขา2เนี่ยจะต้องมี 25K ถูกหรือเปล่านะครับถูกหรือเปล่าครับขา1กับขา2เนี่ยถ้าเราตอบว่า 25K แบบนี้ผิดนะครับขา1กับขา2ก็เป็นค่าความต้านทาน 50K เหมือนกันครับนะครับ 50K ขา2กับขา3ก็ 50K เหมือนกันนะครับแต่ว่ามันจะปรับค่าได้แบบแปรผันนะครับปรับค่าได้แบบแปรผันนะครับสัญลักษณ์การปรับค่าได้จะเป็นแบบนี้นะครับปรับค่าได้แบบแปรผันนะจะเป็นแบบนี้ถ้าเราเอามิเตอร์จับขา1กับขา3เนี่ยเราปรับไปยังไงเนี่ยตอนที่เราหมุนนะครับตอนที่เราหมุนเนี่ยนะครับเซอร์เคิลที่เราหมุนเนี่ยมันก็จะไม่เปลี่ยนแปลงนะครับเพราะว่าปรับไปทางไหนก็จะมีค่า 50K เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ระหว่างขา1กับขา2เนี่ยความสัมพันธ์เขาจะเป็นแบบนี้นะครับตัวนี้ก็คือ 50K นะครับตรงนี้ก็คือ0โอห์มนะครับตรงนี้ก็คือ 50,000 โอห์มนะครับตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับนี่ตรงนี้นะความสัมพันธ์เขาจะเป็นแบบนี้นะครับ0 50K นะครับแบบนี้นะตรงนี้คือ R1 นะครับค่าตรงนี้นะเราเรียกว่า R1 นะครับตรงนี้เราเรียกว่า R2 ตรงนี้คือ R1 นะครับขา2กับขา3เนี่ยก็เปรียบเสมือนกับ R1 นะครับขา1กับขา2ก็เปรียบเสมือนกับ R2 นะครับตัวนี้คือ R1 นะตรงนี้คือ R2 นะครับตัวนี้คือเราเลื่อนมาสุดแล้วนะครับพอเราเลื่อนมาสุดเนี่ยนะครับ R2 เนี่ยจะมีค่า0โอห์มนะครับจะมีค่า0โอห์มตัวนี้คือ R1 มีค่า 50K นะครับเราก็วัดดูเลยนะครับก็เทียบกับขา2นะครับตรงนี้นะมีค่า0โอห์มเวลาเขาวัดเทียบนะครับตรงนี้นะเนี่ยครับขา1กับขา2มีค่า0โอห์มนะครับส่วน R1 นะครับ R1 ก็มีค่า 50K นะครับเนี่ยเห็นไหมแล้วถ้าเกิดว่าผมเลื่อนตัวต้านทานปรับเข้าได้สุดนะครับจะเกิดอะไรขึ้นนะครับมันก็จะเหมือนกับค่า R1 เนี่ยมันโยกไปแบบนี้ครับตัวนี้คือ R1 นะครับ R1 ก็จะเหลือ0โอห์มR2 ก็จะเหลือ 50K นะครับไปวัดดูนะครับ
วัด R2 ก่อนนะครับ R2 ก็คือระหว่างขา1กับขา2นะครับเนี่ย R2 ได้ 50K R1 ได้0โอห์มนะครับเห็นไหมก็มันก็จะเหมือนกับคลิปที่แล้วนะครับเมื่อ1 ปีที่แล้วที่เราได้เรียนรู้กันไปนะครับระหว่างค่า R1 นะครับ R1 ก็คือขา2กับขา3เนี่ยเราเรียกว่า R1 นะครับขา1กับขา2เราเรียกว่า R2 นะครับเวลาเราไปเข้าสูตรนะครับถ้าใช้แบบ3ขานะก็เข้าสูตรแบ่งแรงดันนะครับ R2 เท่ากับ R1 บวก R2 คูณนะครับคูณ V in นะครับคูณ V in เข้ามานะครับเนี่ยแบบนี้นะครับเวลาเราใช้3ขานะครับ V in เข้าขา3นะครับก็จะได้แรงดันออกมาที่ขา2ตัวนี้นะครับก็เป็น V out นะครับแบบนี้นะยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะครับตามที่เราเข้าใจกันเมื่อปีที่แล้วนะครับแล้วถ้าเกิดว่าการใช้งานแบบ2ขาล่ะทำยังไงนะครับถ้าใช้งานแบบ2ขาเราจะเลือกคู่นี้หรือคู่นี้ก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับเรานะครับขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของเรานะครับสมมุติว่าวันนี้เราจะผมจะ bias transistor นะครับสมมุติว่าวันนี้นะครับผมจะ bias transistor PNP นะครับด้วยตัวต้านทานปรับค่าได้นะครับผมจะตั้งวงจรยังไงนะครับเดี๋ยวเราก็ไปก่อนนะครับอีกแผ่นหนึ่งนะครับไปอีกแผ่นหนึ่งขออนุญาตนะพอดีผมเป็นคนถนัดขวานะครับเวลาผมเขียนไดอะแกรมผมจะไม่ได้ถนัดเขียนจากบนลงล่างนะครับผมจะเขียนเวลาผมถนัดเขียนไดอะแกรมผมจะถนัดเขียนจากซ้ายไปขวานะผมก็ขอตั้งตัวต้านทานแบบนี้ไว้แบบนี้นะครับPNP นะครับนี่ PNP นะครับผมเอาขึ้นไว้นี่ก่อน PNP สัญลักษณ์เป็นยังไงนะครับPNP นะครับPNP นะครับแบบนี้นะครับ BCE นะครับทรานซิสเตอร์ PNP กระแส E จะไหลมา C นะครับตรงนี้นะวันนี้ผมจะ bias ทรานซิสเตอร์ PNP ผมจะจัดวงจรยังไงนะครับผมจะจัดวงจรยังไงคราวนี้อันนี้คือตัวนี้นะอันนี้คือตัวนี้นะครับตัวนี้นะPNP นะตัวนี้ตัวต้านทานปรับค่าได้ตัวต้านทานปรับค่าได้วงจรเขาเป็นยังไงนะครับวงจรก็คือขา1ขา2ขา3นะครับแต่ละตัวจะมีตัวต้านทาน 50K อยู่นะครับตัวนี้เป็น B 50K สัญลักษณ์เขาเป็นแบบนี้นะ50K สัญลักษณ์อาจจะผิดบ้างถูกบ้างนะครับขออภัยนะ50K นะครับเราจะใช้แบบ2ขานะครับเราจะใช้คู่1กับคู่2หรือคู่2กับคู่3ดีการที่เราอยากจะรู้ว่าเราจะใช้คู่ไหนดีนะครับก็ขึ้นอยู่กับวงจรตัวนี้นะครับตรงนี้นะครับก็เป็นโหลดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดตรงนี้เป็นโหลดนะครับตรงนี้นะเป็นโหลดนะครับขา E เนี่ยก็จะต้องเป็นไฟเข้านะครับไฟเลี้ยงนะครับไฟเลี้ยงหรือ V in มาจากแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ผมเขียนแบบนี้นะครับแบตเตอรี่ขั้วบวกนะครับขั้วลบนะครับขั้วลบก็เป็นกราวนะครับสัญลักษณ์แบบนี้นะขั้วบวกก็มานะครับสัญลักษณ์แบบนี้นะครับต่อไปนะครับการที่เราจะออกแบบโปรแกรมนะครับใช้ตัวต้านทานปรับค่าได้เนี่ยbias transistor ตัวนี้นะครับให้กระแสขา E เนี่ยกระแสขา E เนี่ยไหลไปโหลดนะครับแล้วก็ไปจบกระบวนการที่กาวเนี่ยแสงสว่างก็จะเกิดขึ้นพัดลมก็จะหมุนตรงนี้นะครับก่อนที่เราจะรู้ว่าเราจะ bias อย่างไรเราจะต้องรู้ว่านะครับตัวนี้คือ PNP จากที่เราเรียนรู้กันไปนะครับ PNP transistor ทันทีที่เราต่อไฟเข้ามาที่ขา E ไฟขา B จะมีทันทีนั่นหมายความว่าตรงนี้เป็น active high แล้วนะครับเตรียมตัวแล้วนะครับการที่เราจะทำให้กระแสขา B เนี่ยไหลนะครับจะต้องทำให้กระแสขา B เนี่ยไหลออกนะครับ IB นะครับไหลออกให้ได้ไหลออกเนี่ยจะต้องออกไปไหนครับ
จะต้องออกไปกราวนะครับจะต้องออกไปกราวนะหรือจะออกไปใช้งานก็ได้แต่ในที่นี้ผมจะให้ออกไปกราวนะครับพอออกไปกราวเสร็จปั๊บนะครับเราจะทำยังไงล่ะนะครับเราจะทำยังไงเราจะต้องเอาตัวต้านทานปรับค่าได้เนี่ยไปค่อมตรงไหนดีนะครับก็ไปค่อมระหว่างตรงนี้แหละนะครับเนี่ยตัวต้านทานปรับค่าได้เนี่ยไปค่อมอยู่ระหว่างนะครับขา B กับกราวเนี่ยแล้วเราจะค่อมขาไหนล่ะคู่1กับคู่2หรือคู่2กับคู่3ดีเวลาเราเลื่อนขึ้นสุดเนี่ยเราจะต้องให้โหลดเนี่ยทำงานด้วยมีความสว่างมากนะครับพอมีความสว่างมากเนี่ยหมายความว่ากระแสขา B จะต้องไหลออกมากพอกระแสขา B ไหลออกมากเนี่ยนะครับเวลาเราเลื่อนขึ้นสุดเนี่ยนะครับความต้านทานระหว่างขา1กับขา2หรือขา2กับขา3หรือขา3กับขา2เนี่ยคู่ไหนนะครับเขาจะมีความต้านทานที่น้อยลงล่ะเวลาเราเลื่อนสุดนะความต้านทานตัวไหนมันจะน้อยลงเราก็ลองไปวัดดูเลยนะครับคู่1กับคู่2ก่อนนะครับคู่1กับคู่2นะเราลองหมุนให้ลงสุดก่อนนะครับตอนนี้คือความต้านทานเหลือ0โอห์มแล้วนะครับถ้าเราเอาคู่1กับคู่2ไปเนี่ยนะครับสมมุตินะเราเอาคู่1กับคู่2ไปเนี่ยเราต่อตัวต้านทานไปตัวนี้นะครับขา B นะครับส่วนขา1ก็ไปลงกราวแบบนี้นะครับก็หมายถึงว่าเราใช้คู่1กับคู่2ถูกไหมเนี่ยตอนที่เราปิดนะตอนที่เราปิดมาทางซ้ายสุดเนี่ยนะครับการปิดมาก็คือส่วนมากหมุนมาทางซ้ายสุดเนี่ยเราจะเรียกปิดความต้านทานตรงเนี้ยนะครับมันเหลือ0โอห์มอยู่นะครับเนี่ยตรงเนี้ยนะครับกับตรงเนี้ยนะครับมันได้0โอห์มนะครับ0โอห์มกระแสไหลเป็นอนันต์ทรานซิสเตอร์ตัวนี้ช็อตเรียบร้อยแล้วถูกไหมครับช็อตไหมช็อตนะครับความต้านทานช็อตนะความต้านทานช็อตเลยนะครับช็อตมากๆนะครับช็อตมากๆนะแวบแรกเนี่ยโหลดเขาจะทำงานอยู่แต่สักพักทรานซิสเตอร์ก็จะช็อตเพราะว่าอะไรครับกระแสขา B ไหลลงกราวเป็นอนันต์นะครับพอปิดปั๊บกระแสขา B เนี่ยมันดันเป็น0โอห์มไงครับกับกราวมันก็จะวิ่งลงกราว0โอห์มเลยทรานซิสเตอร์ก็จะเสียได้เลยการใช้คู่1กับคู่2ใช้ไม่ได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องไปใช้คู่2กับคู่3แทนนะครับเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนกระดาษใหม่เรามาต่อกันนะผมเขียนไดอะแกรมใหม่นะครับเราจะใช้คู่2กับคู่3นะครับคราวนี้เรามาใช้คู่2กับคู่3กันนะครับคู่2กับคู่3เนี่ยนะครับเวลาเราเลื่อนปิดมาทางซ้ายสุดเนี่ยนะครับความต้านทานจะสูงมากเห็นไหมครับความต้านทานเป็น 50K พอเราค่อยๆเลื่อนเปิดนะครับความต้านทานจะเริ่มลดลงเห็นไหมครับความต้านทานจะเริ่มลดลงจนเวลาเราเลื่อนสุดเนี่ยความต้านทานเนี่ยจะเหลือ0โอห์มเห็นไหมครับนี่คือสิ่งที่ต้องระวังนะครับเรื่องตัวต้านทานนะครับห้ามให้ตัวต้านทานเวลาเราเลื่อนสุดเนี่ยเหลือ0โอห์มเด็ดขาดไม่เช่นนั้นตัวต้านทานปรับค่าได้เนี่ยจะไหม้เลยนะครับเราจะต้องใส่ตัวต้านทานถ่วงไว้เสมอนะครับจะถ่วงขาออกหรือถ่วงขาเข้าก็ได้เป็นตัวต้านทานแบบฟิกค่านะครับแบบนั้นน่ะทำได้นะครับนี่คือสิ่งที่ต้องระวังนะครับเวลาเราเลื่อนสุดนะครับความต้านทานระหว่างขา2กับขา3เนี่ยจะเหลือ0โอห์มตัวต้านทานปรับค่าได้ตัวนี้จะไหม้ทันทีนะครับเวลาเราไบอัสทรานซิสเตอร์นะเราจะต้องใช้ตัวต้านทานถ่วงค่าเสมอเป็นตัวต้านทานแบบค่าคงที่นะครับเป็นตัวต้านทานแบบไหนนะครับก็เป็นตัวต้านทานแบบนี้นะครับเป็นตัวต้านทานแบบนี้นะครับแบบใหญ่ก็ได้หรือแบบเล็กก็ได้นะครับถ่วงค่าไว้สัก 1,000 โอห์มนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้เวลาเราเลื่อนสุดเนี่ยนะครับระหว่างขา2กับขา3เนี่ยไม่เป็น0โอห์มหรือโอห์มต่ำแบบนี้นะครับไม่งั้นตัวต้านทานปรับค่าได้เนี่ยจะช็อตได้ทรานซิสเตอร์แบบ PNP นะครับ PNP กระแส E จะไหลไป C แล้วเวลาเราต่อ V in เข้ามาเนี่ยนะครับกระแสขา B มีอัตโนมัติกระแสขา B เนี่ยของทรานซิสเตอร์ PNP นะครับเขารอให้เราให้ไหลออกไปไหนล่ะนะครับนี่แหละคือเราจะควบคุมมันแล้วนะครับเราจะไหลออกไปไหนนะเราก็ไหลออกไปนี่เลยนะครับไปขา2หรือจะไหลไปขา3ก็ได้นะครับก็แล้วแต่เราถ้าเราไหลมาขา2ขา3เราก็จะต้องเอาไปไหนสักที่หนึ่งที่ทำให้กระแสขา IB ตัวนี้ไหลให้ได้การที่กระแสขา B เนี่ยจะไหลออกได้ของทรานซิสเตอร์เนี่ยกระแสไฟฟ้าจะต้องไหลไปลงกราวนะครับหรือไหลไปใช้งานเวลาไปใช้งานก็จะไปลงกราวนั่นแหละเหมือนเดิมเราก็จะเอาไปไหลเข้าขานี้เลยครับนะครับขา2นะขา2ปั๊บนะครับเวลาเราปรับค่าขึ้นเนี่ยนะครับปรับค่าขึ้นเนี่ยความต้านทานมันจะเริ่มน้อยลงแล้วปรับค่าขึ้นนะครับเนี่ยเวลาเราหมุนขึ้นแบบนี้นะครับหมุนขึ้นแบบนี้เวลาเราเลื่อนหมุนมิเตอร์เนี่ยนะครับหมุนตัวต้านทานเนี่ยนะครับค่าตรงนี้จะเริ่มน้อยลงจนเหลือ0โอห์ม
0 โอห์มเนี่ยคืออันตรายแล้วนะครับเราจะต้องมี R ตัวหนึ่งนะครับเราเรียกว่า R ถ่วงนะครับหรือ R ฟิกค่านะครับนี่เอาไปต่อกับกาวเลยแบบนี้นะ R ตัวเนี้ยเราเรียกว่านะครับ R ถ่วงนะครับผมใช้คำว่า R ถ่วงนะ R ถ่วงหรือแบบฟิกค่านะครับห้ามให้ตรงเนี้ยเหลือต่ำมากนะครับต่ำมากไม่ได้นะครับตัวต้านทานปรับค่าได้จะไม่นะครับเพราะว่ากระแสขา B เนี่ยมีไม่จำกัดนะครับมันจะวิ่งไหลไปลงกราวณทันทีทันใด R ถ่วงตรงเนี้ยนะครับก็มีประมาณ 1K นะครับให้ไว้ประมาณ 1K เนี่ยกำลังเหมาะสมหรือ 500K ก็ได้เหมาะสมเพื่อป้องกันไม่ให้กระแส IB เนี่ยไหลไปลงกราวมากๆได้นะครับแบบนั้นนะครับเวลาที่กระแสขา IB เนี่ยนะครับไหลไปในระดับไหลไป1มิลลิแอมป์นะครับสมมุตินะโหลดก็ได้รับพลังงานแล้วเพราะว่าทรานซิสเตอร์มีอัตราขยายหลายเท่านะครับ500 เท่า1,000 เท่ากระแสขา E ก็จะไหลไปให้โหลดได้นะครับเดี๋ยวเราไปจัดวงจรกันนะครับแรงจ่ายนะครับผมให้เป็น12โวลต์นะครับ12โวลต์นะผมก็ได้จัดวงจรตามไดอะแกรมเรียบร้อยนะครับแรงจ่ายเข้ามานะครับเข้าขา E นะครับขา C ก็ไปต่อกับโหลดนะครับแล้วก็ขา B เนี่ยนะครับก็ไปที่ตัวต้านทานปรับค่าได้ขาที่2พอเราหมุนขึ้นไปเรื่อยๆนะครับความต้านทานระหว่างขา2กับขา3เนี่ยจะเริ่มน้อยลงนะครับพอเราเลื่อนสุดเนี่ยจะเหลือ0 โอห์ม0 โอห์มเนี่ยนะครับก็คือถ้าเราไม่ต่อ R ถ่วงตรงนี้ไว้นะครับ R ถ่วงเนี่ยนะครับจะเพื่อป้องกันไม่ให้กระแสขา B เนี่ยนะครับไหลลงกาวได้ในระดับ0 โอห์มนะครับถ้าเขาไหลได้ในระดับ0 โอห์มตอนที่เราเลื่อนสุดเนี่ยตัวต้านทานปรับค่าได้เนี่ยตรงนี้ก็จะไหม้ทันทีนะครับไหม้เลยกระแสไหลผ่านสูงนะครับลงกาวทันทีนะครับเราเจอตัวต้านทานฟิกค่าตัวนี้เข้าไปนะครับเป็นตัวต้านทานที่ช่วยเซฟตัวนี้นะครับกระแสขา B ก็จะไหลลงกาวได้นะครับค่อยๆไหลไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับทรานซิสเตอร์ตัวนี้นะครับก็คือ PNP ทรานซิสเตอร์นะครับเป็น TIP 125นะครับเบอร์เขานะครับ BCE นะครับขา E เนี่ยจะต้องเป็นไฟเข้ามานะครับอันนี้คือไฟบวกนะครับนี่คือไฟบวกเข้ามาขา E นะครับทันทีที่กระแสขา B ไหลไปลงกราวหรือไหลออกเนี่ยนะครับกระแส E จะไหลมา C ก็มาที่แท่งทองแดงนี้นะครับก็จะเป็นหลอดไฟนะครับหลอดไฟขั้วบวกนะครับแล้วก็มาต่อขั้วลบหลอดไฟก็จะสว่างนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปทดลองกันเลยนะครับจะได้เห็นกระแสด้วยนะหลอดไฟรถยนต์นะครับเหมือนเดิมนะครับ12โวลต์กินสูงสุด 1.8 แอมป์นะครับจบกระบวนการที่กราวนะครับแบบนี้นะตอนนี้ก็คือกระแสขา B ไหลแล้วนะครับทำไมเขาถึงไหลนะครับทำไมเขาไหลแล้วนะครับสาเหตุที่เขาไหลแล้วเนี่ยนะครับก็เพราะว่ากระแสขา B เนี่ยไหลระดับ1มิลลิแอมป์เนี่ยนะครับมันก็ทำงานแล้วนะครับถ้าเราอยากไม่ให้มันสว่างเลยเนี่ยนะครับมันเป็นไปไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าเราใช้ PNP transistor PNP transistor เนี่ยกระแสขา B ไหลออกนิดหน่อยเนี่ยกระแส E ก็ไหลไป C แล้วตัวต้านทานที่เราใช้ถ่วง 1K เนี่ยนะครับแล้วก็บวกกับตัวต้านทานปรับค่าได้ตัวเนี้ยนะครับ B 50K บวกกับ 1K เนี่ยก็เป็น 51K ใส่ 51K เข้าไปตัว PNP transistor เนี่ยเขาก็กระแสไหลแล้วนึกภาพตามผมนะกระแสไหลแล้วนะครับนี่คือข้อเสียของการใช้แบบ2ขาเห็นไหมครับโหลดเนี่ยเขาจะทำงานได้เนี่ยเขาต้องมีกระแสแรงดันด้วยนะครับแล้วก็กระแสด้วยนะครับถ้าเราใช้แบบ2ขาเนี่ยมันจะทำให้กระแสขา B เนี่ยไหลอยู่ตลอดเวลานี่แหละคือสาเหตุที่ผู้ผลิตเขาทำมาแบบ3ขานะครับไม่ว่าเราจะหมุนสุดยังไงถ้าเรานำไปไบอัสทรานซิสเตอร์เนี่ยกระแสขา B จะไหลทันทีนะครับก็คือพูดง่ายคือมันก็ได้กระแสมาทันทีเว้นแต่ว่าเราปิดสวิตช์ไฟถ้าเราปิดสวิตช์ไฟโหลดถึงจะไม่ทำงานนะครับแบบนี้นะครับแต่ว่าอันนี้คือสว่างน้อยนะครับสว่างน้อยเราเลื่อนค่อยๆเลื่อนขึ้นนะครับก็จะกินกระแสมากขึ้นเห็นไหมโหลดก็สว่างมากขึ้นนะครับโหลดก็สว่างมากขึ้นเห็นไหมครับพอเราลดนะครับเขาก็ลดทำงานลงนะครับแบบนี้เมื่อตะกี้มันดับเพราะว่าตัวนี้มันหลวมนะครับเนี่ย 1.6 2นะครับนี่เห็นไหมครับลดลงจริงๆนะครับลดลงจริงๆกระแสเนี่ยมันไหลตลอดเวลาอยู่แล้วต่อให้เราใช้ B10K หรือ B100K ยังไงก็
กระแสไหลอยู่แล้วนะครับทรานซิสเตอร์เนี่ยกระแสไหลในระดับไมโครแอมป์มันก็ทำงานตลอดนะครับเพราะฉะนั้นนี่แหละสาเหตุที่ผู้ผลิตเขาทำ3ขามาให้เขาต้องการให้เราใช้ในลักษณะแบ่งแรงดันนี่ก็คือสาเหตุนะครับที่เราควรจะใช้ตัวต้านทานปรับค่าได้แบบ3ขานะครับถ้าเรานำไปขับโหลดอย่างเช่นทรานซิสเตอร์เนี่ยเราใช้แบบ2ขาเนี่ยกระแสไหลตลอดเวลาไม่ว่าตัวนี้จะเป็นแบบ PNP หรือ NPN ก็ตามยังไงก็ได้กระแสอยู่แล้วเพราะว่าตัวต้านทาน B50K ไม่ว่าเราหมุนไปฝั่งไหนนะครับตัวต้านทานมันก็จะมีกระแสไหลอยู่แล้วนะครับทรานซิสเตอร์กระแสไหลตลอดเวลาเลยนะครับก็แบบนี้ไงครับเนี่ยนะครับเราเลื่อนปิดแล้วนะครับเราเลื่อนปิดแล้วนะเนี่ยอันนี้คือเลื่อนสุดแล้วอันนี้คือเลื่อนเปิดนะครับเลื่อนเปิดเลื่อนลงนะครับพอเลื่อนลงเนี่ยก็ได้รับกระแสน้อยนะครับเมื่อตะกี้เราใช้ R fix ตรงนี้เป็น 1K ใช่ไหมครับตอนที่เราเลื่อนลงมาสุดเนี่ยแทนที่จะปิดนะมันก็มีกระแสไหลก็ไหลอยู่แล้วนะครับมันก็ไหลไป50K ไงตอนที่เราปิดเนี่ยตรงนี้จะ 50K 50K ก็บวกกันนี่ 1K ก็เป็น 51K ยังไงก็ไหลอยู่แล้วนะครับผมจะเปลี่ยนตรงนี้ใหม่นะตอนนี้ผมเปลี่ยนเป็น 20K เลยนะครับ 20K นะครับตอนนี้ก็คือบวกกันมันจะได้ 70K นะครับบวกกันเนี่ยจะได้ 70K นะครับอย่างน้อยก็ได้ 20K เนี่ยขั้นไว้อยู่นะครับมันก็จะมีสถานะเป็นทรานซิสเตอร์ปิดได้นะครับเพราะว่ากระแสถือว่าไหลออกน้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปลองดูนะครับปั๊บเห็นไหมสว่างน้อยแล้วเห็นไหมครับสว่างน้อยแล้วแต่กระแสยังไหลนะครับเลื่อนเปิดขึ้นนะครับสว่างมากขึ้นเห็นไหมครับสว่างมากขึ้นเลื่อนปิดนะครับเลื่อนปิดนะนี่เลื่อนปิดสว่างน้อยลงเห็นไหมครับและนี่ก็คือการใช้ตัวต้านทานปรับค่าได้นะครับแบบ2ขานะครับกระแสจะไหลแบบเรียลไทม์เลยนะครับกระแสจะไหลแบบเรียลไทม์นะฮะใช้แบบ2ขานะเพราะว่ามันแรงดันผ่านได้หมดไงครับแรงดันไบอัสก็ไปหมดแต่ว่ากระแสจะไหลได้จำกัดนะครับทรานซิสเตอร์ก็นำกระแสทันทีนะครับเพราะฉะนั้นตัวต้านทานปรับค่าได้เนี่ยนะครับถ้าใช้แบบ2ขาเนี่ยนิยมไปควบคุมระบบโวลเตจโปรแกรมเมอร์นะครับระบบโวลเตจโปรแกรมเมอร์หรือ Signal Diode ที่โปรแกรมได้นะครับใช้ควบคุม R1 หรือ R2 ก็ได้นะครับควบคุมให้มีการแปรผันเนี่ยนะครับจะทำให้กระแส reference เนี่ยเข้ามากขึ้นพอกระแส reference เข้ามากขึ้นเนี่ยนะครับแรงดันปลายทางของพวกswitching นะครับมันก็จะปรับมากขึ้นลดลงตามนะครับแรงดันมากขึ้นแรงดันลดลงนะครับก็ขึ้นอยู่กับแรงดันที่เข้าไปreference นะครับให้ Signal Diode ที่โปรแกรมได้นะครับเพราะฉะนั้นตัวต้านทานปรับค่าได้เนี่ยถ้าใช้แบบ2ขามาไบอัสทรานซิสเตอร์แบบนี้ใช้ได้ไหมใช้ได้เหมือนกันแต่ว่ายังไงก็ตามทรานซิสเตอร์กระแสมันจะไหลทันทีเลยเว้นแต่ว่านะครับเว้นแต่ว่าอะไรตัวต้านทานปรับค่าได้ตัวนี้จะต้องเป็นแบบหมุนสุดสามารถปิดตัวเองได้เราเรียกว่าตัวต้านทานปรับค่าได้แบบมีสวิตช์นะครับหมุนสุดเนี่ยมีสวิตช์มันก็จะมีขายด้วยถ้าหมุนสุดมีสวิตช์เนี่ยนะครับมันก็คือปิดแต่ถ้าเราเริ่มเปิดเนี่ยกระแสจะไหลทันทีแบบนั้นก็ได้เหมือนกันนะได้เหมือนกันแต่ว่าตัวต้านทานที่มีสวิตช์ปิดเปิดนะครับราคาก็อาจจะสูงขึ้นอีกนิดนึงนะครับเพราะว่ามันก็มีกลไกนะครับมีกลไกเนี่ยเห็นไหมครับอันนี้คือผมปิดสุดแล้วนะผมปิดมาสุดนะครับเนี่ยผมปิดมาสุดเขาจะไหลแค่นี้นะครับพอเราเลื่อนเปิดนะครับเลื่อนเปิดเนี่ยการกินกระแสก็จะมากขึ้นเห็นไหมครับเพราะว่ากระแสไบอัสไปลงกาวมากขึ้นไงครับทรานซิสเตอร์ PNP ถ้าเกิดกระแสไหลออกมากกระแสขา E ก็จะไหลมา C มากนะครับประมาณนั้นเดี๋ยวผมปิดนะปิดก็คือเพิ่มค่าความต้านทานเข้าไปแต่ว่ามันก็ไม่ปิดดีหรอกครับนะครับเพราะว่ากระแสไหลนะครับนะครับเราจะต้องใช้ตัวต้านทานปรับค่าได้ที่มีสวิตช์ปิดเปิดนะครับประมาณนั้นนะครับก็ทำได้เหมือนกันนะครับการใช้ตัวต้านทานปรับค่าได้แบบ2ขานะครับข้อเสียมันก็คือกระแสจะไหลอยู่ตลอดเวลาเลยถ้าเกิดเรานำตัวต้านทานแบบ2ขาเนี่ยไปไบอัสทรานซิสเตอร์กระแสจะไหลออกตลอดเวลาเลยนะครับจะทำให้ทรานซิสเตอร์เนี่ยทำงานตลอดเวลาเพราะฉะนั้นจะต้องใช้ตัวต้านทานที่มีสวิตช์หมุนสุดสวิตช์ออฟแป๊กนะครับดังแป๊กเนี่ยแบบนั้นได้นะครับประมาณนั้นโอเคนะEP นี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับตัวต้านทานปรับค่าได้นะครับแบบ2ขานะครับจะได้หมดข้อสงสัยสักทีว่าทำไมเขาทำมา3ขาและทำไมมีบางท่านใช้2ขาบางท่านใช้งาน2ขาผมใช้งาน3ขามันแตกต่างกันยังไงนะครับมันก็
มีความแตกต่างอยู่นะครับก็ขึ้นอยู่กับวงจรที่เราจะใช้งานหวังว่าทุกท่านคงจะมีความเข้าใจมากขึ้นก็ขอขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะอย่าลืมกดไล